Happy Story สวัสดีค่ะมาชมบรรยากาศฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่2ตุลาคมตรงกับวันอาทิตย์อุตส่าห์เข้าบ้านสวนนะคะก็จะไปดูร่องรอยของน้ำท่วมในตัวเมืองหน่อยเปลี่ยนแผนค่ะต้องอยู่แต่ในที่พักวันนี้ไปไหนไม่ได้นะคะก็เลยอัดคลิปไว้หน่อยอีกหนึ่งความทรงจำนะคะของวันนี้พูดแข่งกับสายฝนค่ะเป็นการดันช่องไปในตัวนะคะเพราะตอนนี้ช่องเริ่มจะดบแล้วขอบคุณทุกกำลังใจนะคะชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนฝนตกทางนี้หนาวถึงคนทางโน้นไหมใครหนาวยกมือขึ้นหน้าฝนเสร็จก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะเดี๋ยวหน้าหนาวจะมาอยู่ยาวค่ะเพราะที่นี่อากาศจะดีมากเลยเพื่อนๆมาเยี่ยมชมได้นะคะอุ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ